คุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาวันนี้สัมภาษณ์นะฮะสนับสนุนเลยถ้ายิ่งรักษณ์จะกลับไทยนะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วถ้าซ้ำรอยทักษิณโมเดลเนี่ยจะเกิดวิกฤตศรัทธายุติธรรมด้วยถ้าใครคิดช่วยเหลือให้ลอดช่องกฎหมายต้องรับผิดชอบแต่เชื่อว่ามันไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวไปฟังจากสว.สมชายแสวงการถ้าเกิดผู้สมชายอ่านเองแล้วคิดว่าเขาจะกลับไม่รู้สิก็มีคนพยายามจะสร้างเงื่อนไขศรีถนนชัยทางกฎหมายก็ปัญหามันไม่ได้ก็สนับสนุนให้เดินทางกลับนะแต่ว่าต้องเข้าสู่กระบวนการนะครับส่วนเมื่อเข้าเรือนจำแล้วจะทำหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษลดโทษเหลือเท่าใดก็ตามจะเข้าแล้วอยู่กี่เดือนกี่วันเลื่อนจากนักโทษชั้นกลางเป็นชั้นดีเยี่ยมชั้นเยี่ยมเราได้รับพระราชทานอภัยโทษในปีถัดไปอันเนี้ยผมคิดว่าเหมือนคนทั่วไปอ่ะเหมือนนักโทษอีก 210,000 คนที่ยังค้างอยู่ในเรือนจำก็ผมคิดว่าสังคมก็รับได้แต่ถ้ามาวิธีพิเศษเหาะเหินเดินอากาศอีกเนี่ยผมว่ามันจะวิกฤตซ้ำคนที่คิดว่าลอดช่องกฎหมายได้ก็ติดคุกมานักต่อนักแล้วครับก็คดีที่ข้าราชการติดคุกแทนฝ่ายการเมืองก็เยอะข้าราชการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยชัดเจนมากนะคดีจำนำข้าวข้าราชการกระทรวงการคลังนะกรมสรรพสามิตและกรมอื่นๆเพราะฉะนั้นก็ใครอยากได้ตำแหน่งก็ไปอาสาทำก็ต้องรับความชอบในวันนี้แต่รับความผิดในวันหน้าก็เป็นบทเรียนของการที่บิดเบี้ยวกฎหมายนี่สว.สมชายแสวงการนะครับทีนี้อีกหนึ่งเรื่องซึ่งเป็นประเด็นใหญ่แม้ว่าจะเป็นข่าวเล็กๆวันนี้นั่นก็คือที่ศาลอาญามีคำพิพากษาคดีที่ศาสตราจารย์ชัยยันชัยพรเนี่ยถูกผู้เขียนหนังสือขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อรวมไปถึงวิทยานิพนธ์ขุนศึกศักดินาพญาอินทรีนะฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทก็คือนายณัฐพลใจจริงนะคือคนนี้ฟ้องหมิ่นประมาทศาสตราจารย์ดร.ชัยยันชัยพรครับนะเรื่องนี้ทำไมสำคัญนะเพราะว่าอะไรหนังสือนี้เปรียบเสมือนคัมภีร์แซะสถาบันที่ม็อบ3 นิ้วเอาไปใช้ต่อไปเจตนาผู้เขียนเป็นอย่างไรไม่ทราบนะแต่ถูกเอาไปใช้โดยแนวร่วมม็อบ3 นิ้วและผู้เกี่ยวข้องถ้าเราย้อนกลับไปดูฮะไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่นรังสิมันต์โรมนายทุนขุนศึกศักดินาและประชาชนอย่างเงี้ยเวลาเอาไปพูดเห็นไหมก็จะล้อกับหนังสือนี้รังสิมันต์โรมวิโรจน์นะวิโรจน์นี่ก็เคยแนะนำหนังสือขุนศึกศักดินาอาจารย์ชัยยันก็เคยทวงทราบหรือเปล่าว่าหนังสือนี้มีปัญหารัชนกศรีนอกนะก็เคยแนะนำหนังสือนี้ขุนศึกศักดินาพญาอินทรีเห็นไหมแล้วก็พรรคก้าวไกลนะเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจตีมก็ในทุนขุนศึกศักดินาเนี่ยสื่อยังเดอะสแตนดาร์ดนี่นะอันนี้พอดแคสต์ก็เล่าแนะนำหนังสือเลยนะขุนศึกศักดินาพญาอินทรีเห็นไหมนักวิชาการอาจารย์นิธิรีวิวขุนศึกศักดินาพญาอินทรีต้องอ่านเลยทำให้ตาสว่างอันนี้ประชาไทยโค้ดมาเลยนะอาจารย์สุรักษ์ขุนศึกศักดินาพญาอินทรีนะเคยไปพูดเรื่องนี้นะแล้วก็ในระหว่างที่พูดให้สัมภาษณ์นะก็พูดถึงเยาวชนพูดถึงคนหนุ่มสาวนะจึงเห็นได้ว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนคัมภีร์ที่ถูกนำไปใช้ในกลุ่มที่แซะสถาบันต่อเพราะเยาวชนไปอ้างข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้นี่มันเป็นงานวิชาการนะเพราะฉะนั้นสถาบันพระมหากษัตริย์เกี่ยวข้องยังไงกับการเมืองในอดีตที่ผ่านมาถูกนำไปอ้างหมดเลยแต่พออาจารย์ชัยยันตรวจสอบว่าเฮ้ยไอ้หนังสือเล่มนี้ที่อ้างว่าเป็นงานวิชาการเนี่ยนะมันมีคุณภาพแค่ไหนไอ้ที่อ้างมาเนี่ยมีหลักฐานหรือเปล่าไอ้หลักฐานที่อ้างเนี่ยเชื่อถือได้หรือเปล่าไปตรวจสอบพบจุดรั่วไหลจำนวนมากช่องโหว่จำนวนมากหลักฐานที่อ้างบางอันไปตรวจสอบเลยว่าเฮ้ยเขาไม่ได้พูดไว้อย่างนั้นเลยหลักฐานที่อ้างบางอันเฮ้ยไม่มีอย่างก็มีนะปรากฏว่าพอออกมาแฉถูกณัฐพลฟ้องหมิ่นประมาทแล้วเรียกค่าเสียหาย1 ล้านวันที่ณัฐพลใจจริงฟ้องชัยยันชัยพรรายการเราเนี่ยรายงานข่าวให้นะในข่าวเป็นข่าวเนี่ยฮะอันนี้คือเมื่อวันที่เขาฟ้องนะณัฐพลใจจริงไม่ทนฟ้องชัยยันกล่าวหาว่าตนใช้ข้อมูลเท็จสร้างความเกลียดชังเนี่ย
แล้วก็ในรายงานวันนั้นฮะเราเนี่ยอ่านข่าวผมกับคุณหมิวเนี่ย ค่ะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ในอดีตนะว่าณัฐพลฟ้องเห็นไหมเราเนี่ยนำเสนอข้อมูลในรายละเอียดให้ ค่ะ แล้ววันนั้นเนี่ยผมบอกไว้ว่ายังไงนะเดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูฮะอาจารย์ชัยยันก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไร ค่ะ ก็เป็นสิทธิ์ของคุณณัฐพลนะที่จะปกป้องตนเอง แต่อาจารย์ชัยยันเนี่ยก็เป็นหน้าที่ในฐานะนักวิชาการ เพราะเรื่องที่คุณณัฐพลนำเสนอเนี่ยคือเรื่องสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วอาจารย์ชัยยันเป็นนักรัฐศาสตร์ด้วย เพราะฉะนั้นการค้นหาข้อมูลเพื่อมาตรวจสอบว่าไอ้สิ่งที่กล่าวหาว่าบุคคลที่เป็นถึงระดับอดีตประธานองคมนตรีอย่างเงี้ยได้ทำอย่างที่พูดจริงหรือเปล่า อาจารย์ชัยยันก็ไปตรวจสอบดู ก็เป็นการนำหน้าที่ของอาจารย์ชัยยันเหมือนกันก็ต้องดูหลังจากนี้ว่าจะเป็นยังไงทีนี้อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ทางนี่คือที่เรารายงานข่าวไปนะว่าฟ้องได้แต่อาจารย์ชัยยันทำหน้าที่อะไรล่ะเป็นนักวิชาการและตรวจสอบแล้ววันนี้ศาลพิพากษายกฟ้องครับศาลอาญาถนนรัชดาอ่านคำพิพากษาคดีที่นายณัฐพลใจจริงนะผู้เขียนหนังสือขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อและขุนศึกศักดินาพญาอินทรีสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันฟ้องหมิ่นประมาทศาสตราจารย์ดรชัยยันเนี่ยอันนี้เป็นภาพวันนี้ฮะอาจารย์ชัยยันวันนี้ไปศาลนะไปฟังคำตัดสินแต่ว่านายณัฐพลเนี่ยไม่ไปให้สมินทนายไปฟังศาลพิพากษายกฟ้องแล้วเหตุผลล่ะนะในแฟนเพจลือ history เนี่ยสรุปคำพิพากษาครับนะโดยเห็นว่าโจทย์นะจัดทำวิทยานิพนธ์และผลงานโดยใช้เสรีภาพทางวิชาการดังนั้นจำเลยคืออาจารย์ชัยยันเนี่ยย่อมมีเสรีภาพในการเห็นต่างจากเนื้อหาหรือข้อความที่เป็นผลงานของโจทย์เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าจำเลยคืออาจารย์ชัยยันเนี่ยเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยดำเนินวิจัยต่างๆนักวิชาการตรวจสอบพบจุดบกพร่องในวิทยานิพนธ์ของโจทย์จำเลยก็แจ้งไปที่บัณฑิตวิทยาลัยจนมีคำสั่งระงับการเผยแพร่วิทยานิพนธ์นี้แล้วด้วยนะตั้งแต่ปี62แต่โจทย์กลับนำเนื้อหาที่มีจุดบกพร่องไปพัฒนาเขียนเป็นหนังสือตีพิมพ์เผยแพร่สู่สาธารณะก็กลายมาเป็นเล่มที่ท่านผู้ชมเห็นฮะเดี๋ยวเอาหนังสือมาให้ดูด้วยค่ะจำเลยก็คืออาจารย์ชัยยันมีสิทธิ์ตรวจสอบว่าเนื้อหาในบทความเขียนถูกต้องหรือไม่นะแล้วจำเลยเนี่ยเป็นนักวิชาการมีประสบการณ์มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบวิทยานิพนธ์แล้วตรวจสอบโดยมีแหล่งอ้างอิงมีศาสตราจารย์ดร.สมบัติจันทรวงศ์มาเบิกความสนับสนุนว่าจำเลยตรวจสอบตามหลักวิชาการด้วยแล้วปรากฏว่าไม่มีข้อความไหนที่โจทย์เขียนนะโดยมีการแต่งความเห็นโดยไม่มีข้อเท็จจริงอยู่รองรับพูดง่ายๆค่ะแล้วตรงกันข้ามด้วยซ้ำกรณีของจำเลยเนี่ยที่อาจารย์ชัยยันบอกว่ามีการบิดเบือนนะจำเลยย่อมมีสิทธิ์ทางวิชาการโต้แย้งนำเสนอต่อสาธารณะแล้วก็เผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์เว็บไซต์ต่างๆได้นะแล้วการโพสต์ข้อความของอาจารย์ชัยยันเนี่ยศาลเนี่ยใช้คำพูดนี้เลยนะนับว่าจำเลยกระทำหน้าที่ของบุคคลในฐานะปวงชนชาวไทยนะในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และการปกครองของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา50 วงเล็บ 1รวมทั้งนับได้ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริตเพื่อความเป็นธรรมติชมด้วยความเป็นธรรมตามวิสัยของประชาชนย่อมกระทำได้ยกฟ้องครับค่ะนี่คือเนื้อหาบางส่วนในคำตัดสินมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ